ที่ระดับความสูงกว่า 4,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลท่ามกลางหิมะที่ไม่เคยละลายตลอดทั้งปีและภูเขาที่สูงชันเกินกว่ารถบรรทุกจะวิ่งผ่านได้จีนกำลังก่อสร้างบางสิ่งที่โลกไม่เคยทำมาก่อนโครงการนี้ใช้งบประมาณมหาศาลกว่า 1.3 ล้านล้านหยวนหรือประมาณ 5 ล้านล้านบาทมีเป้าหมายเพื่อควบคุมแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์สายหนึ่งที่หล่อเลี้ยงผู้คนกว่าพันล้านชีวิตในหลายประเทศและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จีนเคยมีมาแต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องพลังงานมันคือเดิมพันเชิงยุทธศาสตร์ข้ามพรมแดนที่อาจกระทบถึงความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้านและกลายเป็นเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่ยืดเยื้อที่สุดนับจากเขื่อนสามผาเพราะสิ่งที่จีนกำลังก่อสร้างไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองใหญ่หรือใกล้ชายฝั่งอย่างที่เคยแต่เกิดขึ้นบนหลังคาโลกในพื้นที่ห่างไกลที่สุดหนาวเย็นที่สุดและยากที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมาแล้วทำไมจีนถึงยอมทุ่มทุนมหาศาลกับภูมิประเทศที่เสี่ยงทั้งแผ่นดินไหวดินถล่มและหิมะถล่มและถ้าโครงการนี้สำเร็จจริงมันจะให้พลังงานสะอาดกับโลกหรือจะสร้างปัญหาใหม่ที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้แม่น้ำสายนี้เริ่มต้นจากทานน้ำแข็งบนยอดเขาหิมาลัยในทิเบตไหลวกเป็นเส้นโค้งขนาดใหญ่กลางหุบเขาลึกก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นแม่น้ำพรหมบุตรเมื่อเข้าสู่อินเดียและไหลต่อสู่บังกลาเทศฉลางทุ่งนาเมืองปลายน้ำที่มีผู้คนนับร้อยล้านพึ่งพามันรัฐบาลจีนมองว่าแม่น้ำสายนี้มีศักยภาพผลิตไฟฟ้าได้มากถึง 60-70 กิกะวัตต์หรือมากกว่ากำลังผลิตของเขื่อนสามผาเกือบ3 เท่าและอาจกลายเป็นแหล่งพลังงานสะอาดอันดับหนึ่งของประเทศหากสามารถควบคุมกระแสน้ำจากต้นน้ำได้สำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณเกรดเบนจุดโค้งตัว S ที่ลึกที่สุดของแม่น้ำสายนี้ซึ่งเป็นจุดที่มีศักยภาพการผลิตไฟฟ้ามากที่สุดจีนเตรียมสร้างซุปเปอร์เขื่อนที่อาจใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติทั้งในแง่ของปริมาณน้ำที่ควบคุมได้และกำลังการผลิตพลังงานไฟฟ้าในฤดูน้ำหลากตัวเลขที่หลุดออกมาในเอกสารรัฐวิสาหกิจพลังงานจีนประเมินว่าโครงการนี้จะใช้เวลาก่อสร้างหลาย10 ปีและใช้งบลงทุนเกิน 1.3 ล้านล้านหยวนหรือมากกว่า 5 ล้านล้านบาทนับเป็นโครงการที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์การใช้พลังน้ำของจีนแต่การจะควบคุมแม่น้ำระดับนี้หมายถึงการต้องเอาชนะธรรมชาติกลางภูเขาสูงหลายพันเมตรด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงและระบบก่อสร้างที่ไม่เคยมีมาก่อนคำถามคือจีนจะทำได้จริงหรือไม่และถ้าเขื่อนนี้เสร็จมันจะส่งผลอะไรต่อประเทศปลายน้ำอย่างบังกลาเทศและอินเดียแต่ก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายใหญ่นั้นจีนต้องเริ่มจากการทดสอบความเป็นไปได้ก่อนที่จีนจะเริ่มสร้างซุปเปอร์เขื่อนขนาด 5 ล้านล้านบาทบนเกรดเบนพวกเขาต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าวิศวกรรมบนความสูงเกือบ 4,000 เมตรสามารถควบคุมน้ำได้จริงและนั่นคือจุดที่ต้ากู่แดมเข้ามามีบทบาทต้ากู่แดมคือเขื่อนพลังน้ำต้นแบบที่ตั้งอยู่ในมณฑลเสฉวนสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 3,700 เมตรนับเป็นหนึ่งในเขื่อนที่สูงที่สุดในโลกโครงการนี้ถูกออกแบบให้ทนต่อแรงดันน้ำจากทานน้ำแข็งต้านทานแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวและรับมือกับหิมะถล่มในฤดูหนาวที่อุณหภูมิลดต่ำติดลบตลอดเดือนการก่อสร้างใช้เทคโนโลยี RCC หรือ Roller Compact Concrete คอนกรีตชนิดพิเศษที่แข็งแรงกว่าแบบทั่วไปหลายเท่าและสามารถบดอัดได้อย่างรวดเร็วลดเวลาการก่อสร้างในสภาพอากาศที่เลวร้ายในขณะเดียวกันจีนยังมีแผนสร้าง GC Dam เขื่อนอีกแห่งที่ถูกออกแบบให้สูงกว่า 295 เมตรซึ่งหากสร้างเสร็จจริงจะกลายเป็นเขื่อนที่สูงที่สุดในโลกโครงการเหล่านี้เปรียบเสมือนสนามทดสอบกลางธรรมชาติที่จะพิสูจน์ว่าจีนพร้อมจะย้ายพลังงานจากชายฝั่งขึ้นไปบนยอดเขาหรือไม่และสามารถเปลี่ยนความท้าทายทางภูมิศาสตร์ให้กลายเป็นทรัพยากรแห่งชาติได้จริงหรือเปล่าแต่ต่อให้เขื่อนใหญ่แค่ไหนกำลังผลิตมากเพียงใดมันก็ยังเป็นเพียงพลังงานดิบที่ติดอยู่บนภูเขาสูงชันคำถามต่อไปคือแล้วจีนจะส่งไฟฟ้าจากยอดฟ้าลงมาถึงเมืองใหญ่ได้อย่างไรนี่คือโจทย์ที่ยากไม่แพ้การสร้างเขื่อนเพราะแม้จะผลิตไฟฟ้าได้มากเพียงใดหากไม่สามารถส่งไปยังเมืองใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพโครงการนี้ก็แทบไร้ความหมายเทือกเขาหิมาลัยห่างจากศูนย์กลางอุตสาหกรรมของจีนหลายพันกิโลเมตรเส้นทางคดเคี้ยวสูงชันและบางจุดยังมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งตลอดทั้งปีโดยในอดีตไม่มีใครเชื่อว่าจะส่งไฟฟ้าผ่านภูมิประเทศแบบนี้ได้โดยไม่สูญเสียพลังงานมหาศาลแต่จีนมีคำตอบของตัวเองนั่นคือเทคโนโลยีสายส่งไฟฟ้าแรงสูงพิเศษ Ultra High Voltage หรือ UHV นี่คือเทคโนโลยีที่จีนได้บุกเบิกและยกระดับการใช้งานจนอยู่ในระดับแนวหน้าของโลกสามารถส่งไฟฟ้าแรงดันสูงระดับ 800 ถึง 1,100 กิโลโวลต์ข้ามระยะทางกว่า 2,000 กิโลเมตรโดยสูญเสียพลังงานน้อยกว่า 6% น้อยกว่าระบบสายส่งทั่วไปเกือบครึ่งจีนได้ติดตั้งระบบ UHV แล้วในหลายพื้นที่เพื่อส่งไฟฟ้าจากภาคตะวันตกที่ผลิตได้เยอะแต่คนอยู่น้อยไปยังภาคตะวันออกและชายฝั่งที่ใช้พลังงานสูงที่สุดในประเทศสำหรับโครงการเขื่อนในทิเบต
จีนวางแผนจะเชื่อมมันเข้ากับ UHV Backbone หรือโครงข่ายหลักระดับประเทศที่ออกแบบให้รองรับพลังงานมหาศาลจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนนั่นหมายความว่าไฟฟ้าที่ผลิตได้จากเขื่อนบนหลังคาโลกจะสามารถส่งตรงถึงปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางโจวและเขตเศรษฐกิจพิเศษต่างๆโดยไม่ต้องพึ่งถ่านหินหรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพิ่มอีกต่อไปจีนไม่ได้แค่สร้างเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดแต่กำลังสร้างทั้งระบบนิเวศพลังงานใหม่ที่เชื่อมยอดเขาสู่นครเศรษฐกิจด้วยเทคโนโลยีที่โลกแทบไม่เคยใช้จริงมาก่อนซึ่งทั้งหมดนี้กำลังสร้างความไม่พอใจให้กับประเทศปลายน้ำแต่ในขณะที่จีนมองเห็นโอกาสประเทศปลายน้ำบางแห่งกลับมองเห็นภัยคุกคามแม่น้ำยาลุงซังโปที่จีนวางแผนจะควบคุมคือแม่น้ำสายเดียวกับที่อินเดียเรียกว่าพรหมบุตรมันไหลผ่านรัฐอรุณาจันประเทศอัสสัมและไหลต่อสู่บังกลาเทศก่อนจะแตกแขนงเข้าสู่ระบบชลประทานขนาดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนกว่า100 ล้านคนความเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในต้นน้ำอาจทำให้เกิดภัยแล้งในฤดูเพาะปลูกหรือเกิดน้ำหลากจนเมืองทั้งเมืองจมน้ำแต่จีนเองก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเขื่อนจะใช้เพื่อผลิตพลังงานเท่านั้นจะไม่มีการเบี่ยงเบนน้ำไม่กักเก็บในช่วงฤดูแล้งแต่รัฐบาลอินเดียยังคงกังวลเพราะโครงการเหล่านี้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่อินเดียเองก็อ้างสิทธิทางประวัติศาสตร์อยู่บางส่วนไม่เพียงแค่ปัญหาน้ำยังมีปัญหาชายแดนระหว่างจีนอินเดียที่ตึงเครียดอยู่แล้วและการสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในพื้นที่พิพาททำให้อินเดียมองว่านี่คือการวางหมากทางยุทธศาสตร์มากกว่าพลังงานนักวิเคราะห์บางคนเปรียบเขื่อนในทิเบตว่าเป็นเหมือนเขื่อนลาวในแม่น้ำโขงที่แม้จะผลิตไฟฟ้าเป็นหลักแต่ก็ส่งผลให้ผู้ควบคุมต้นน้ำมีอำนาจต่อรองด้านการบริหารจัดการน้ำต่อประเทศปลายน้ำอย่างไทยกัมพูชาและเวียดนามจีนไม่ได้พูดตรงๆว่าต้องการควบคุมน้ำแต่ความเงียบความเร็วในการก่อสร้างและการไม่เปิดเผยรายละเอียดโครงการกลับสร้างความไม่ไว้วางใจที่เพิ่มขึ้นทุกปีเพราะในศตวรรษที่ 21 สงครามใหม่อาจไม่ได้เริ่มจากปืนหรือมิสไซล์แต่อาจเริ่มจากเขื่อนบนภูเขาที่อยู่สูงที่สุดในโลกไม่มีใครปฏิเสธว่าพลังงานสะอาดจากเขื่อนนั้นดีแต่คำถามสำคัญคือการลงทุนระดับ5 ล้านล้านบาทจะให้ผลตอบแทนคุ้มค่าจริงหรือไม่เพราะนั่นคือเงินที่สามารถสร้างสนามบินขนาดใหญ่ได้เกือบ100 แห่งหรือสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หลายหมื่นเมกะวัตต์ในพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่าแต่จีนกลับเลือกที่จะเสี่ยงบนยอดเขาอันหนาวเหน็บของทิเบตเหตุผลสำคัญคือสเกลของพลังงานโครงการนี้ไม่ได้หวังแค่ไฟฟ้าให้ใช้ภายในประเทศแต่วางเป้าหมายจะปลดล็อกทั้งระบบพลังงานสะอาดของจีนโดยส่งเสริมให้ภาคตะวันออกไม่ต้องพึ่งถ่านหินลดการปล่อยคาร์บอนระดับชาติตามเป้าหมาย Net Zero ภายในปีพ.ศ. 2603แต่ความเสี่ยงก็ไม่ได้เล็กเช่นกันหิมะถล่มแผ่นดินไหวดินถล่มจากทานน้ำแข็งและผลกระทบจาก Climate Change ที่ทำให้รูปแบบของฝนตกน้ำท่วมฤดูหนาวไม่สามารถคาดเดาได้เหมือนเดิมอีกทั้งการดูแลรักษาเขื่อนบนความสูงกว่า 3,000 เมตรจะต้องใช้เครื่องมือและระบบอัตโนมัติที่ซับซ้อนมากกว่าปกติหลายเท่าความผิดพลาดเพียงจุดเดียวอาจหมายถึงความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้และในทางเศรษฐกิจโครงการระดับนี้ใช้เวลานับ10 ปีกว่าจะคืนทุนแต่หากโลกเปลี่ยนไปเร็วเกินคาดเช่นราคาพลังงานแสงอาทิตย์ตกต่ำหรือระบบกักเก็บพลังงานพัฒนาเร็วเกินไปเขื่อนขนาดมหึมาเหล่านี้อาจกลายเป็นโครงการพันล้านที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังเทคโนโลยีที่พัฒนาเร็วกว่าและเมื่อพลังงานกลายเป็นเดิมพันของอนาคตคำถามจึงไม่ใช่แค่เขื่อนจะสร้างได้ไหมแต่คือเขื่อนนี้จะคุ้มกับโลกที่เปลี่ยนเร็วขนาดนี้ได้หรือเปล่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาจีนคือประเทศที่ใช้พลังงานมากที่สุดในโลกแต่ก็เป็นประเทศที่ลงทุนในพลังงานสะอาดมากที่สุดเช่นกันไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมพลังแสงอาทิตย์นิวเคลียร์หรือแม้แต่พลังน้ำจากยอดเขาโครงการเขื่อนในทิเบตจึงไม่ใช่แค่เรื่องของไฟฟ้าแต่มันสะท้อนถึงวิธีคิดที่จีนใช้แก้ปัญหาใหญ่ระดับโลกด้วยวิธีที่ยิ่งใหญ่พอกันหากสำเร็จจีนจะสามารถลดการพึ่งพาถ่านหินอย่างมหาศาลส่งออกพลังงานสะอาดข้ามประเทศได้จริงในอนาคตและยกระดับอิทธิพลด้านภูมิรัฐศาสตร์ผ่านอำนาจในการควบคุมทรัพยากรน้ำแต่หากล้มเหลวเขื่อนเหล่านี้อาจกลายเป็นหลุมพรางที่พร้อมกลืนกินงบประมาณอย่างมหาศาลทำลายระบบนิเวศที่เปราะบางและสร้างความขัดแย้งในภูมิภาคที่บอบบางที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียและในโลกที่ต้องเผชิญกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศไม่มีใครสามารถรับประกันได้ว่าแบบจำลองที่วางไว้วันนี้จะยังใช้ได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นคำถามจึงยังเปิดอยู่เสมอว่าเขื่อนยักษ์แห่งทิเบตจะกลายเป็นผลงานสุดยอดของมนุษยชาติหรือจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่สะเทือนทั้งระบบน้ำของเอเชียไปตลอดกาล